ทุกคนเคยได้ยินเสียงลมพัดหวีดหวิวใช่ไหมครับแต่คุณเชื่อไหมว่ามีนกชนิดหนึ่งที่ร้องออกมาเป็นเสียงลมเป๊ะๆเจ้านกตัวนี้มีชื่อว่านกฮูกตะวันออก Eastern Screech Owl ร้องออกมาทีนึกว่าประตูผีสิงเปิดเองที่มันร้องเสียงลมแบบนี้เพราะมันต้องการพลางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมหลอกเหยื่อให้ตายใจและที่สำคัญคือเพื่อบอกรักใช่ครับเสียงลมหวีดหวิวที่ฟังดูน่ากลัวนั้นเป็นเพลงรักของมันแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือบางครั้งนกฮูกตะวันออกก็ไม่ได้ร้องเพลงลมอย่างเดียวแต่มันยังสามารถแกล้งตายได้ด้วยแล้วมันแกล้งตายยังไงรอฟังในตอนหน้านะครับรับรองว่าคุณจะต้อง